ตอนที่เทสเมื่อวีคที่ผ่านมาก็คือผมพยายามขี่แล้วก็พยายามเช็คอาการของตัวเองแล้วว่ายังมีตรงไหนที่แบบว่าไม่โอเคอะไรครับก็ตอนที่เราได้ลองขี่ก็มีในช่วงโค้งขวาตอนที่เวลาเลี้ยวขวาแล้วทีนี้แขนเราครับเราต้องใช้ข้อบิดแต่พอข้อที่เราบิดครับมันเหมือนกับมันขัดอยู่ในติดนิดนึงใช่ครับก็เดี๋ยวต้นเดือนมีนาเนี่ยแต่ผมก็จะมีเช็คกับคุณหมอแล้วก็จะมีเอ็กซเรย์แล้วก็มารอดูกันว่าคุณหมอจะอนุญาตให้ผมไปกลับไปแข่งหรือยังโอเคฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมใน World Superbike ด้วยนะครับผมก็จะสู้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับก็จะพยายามขึ้นโพเดียมไม่ได้ฝากทุกคนติดตามนะครับติดตามไหมคะ